หูดอกไม้นี่หอมแล้วก็กลิ่นสุดยอดเลยกลิ่นหอมมากอันนี้น่าจะเป็นโกลเด้นดอกโกลเด้นเวทเทิลนะคะเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศออสเตรเลียเขาจะมีดอกสีทองและก็ใบสีเขียวนะคะซึ่ง2สีนี้ก็เป็นสีประจำชาติของประเทศออสเตรเลียค่ะชาติของดอกไม้หอมก็มีผึ้งมาดอมดมคือเขาจะมีกลิ่นที่หอมมากนะคะดอกของเขาเนี่ยสามารถเอาไปทำน้ำหอมได้เลยอะค่ะเขาบอกว่านอกจากดอกของเขาเนี่ยจะทำน้ำหอมได้แล้วนะคะเมล็ดของเขาก็ทานได้ด้วยนะคะก็คือเอาไปต้มเหมือนถั่วเลยนะคะแล้วก็เอามาโขกนะคะทำเป็นแป้งนะคะซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดเนี่ยต้องไปอ่านใน Google นะคะจะมีเยอะเลยอะค่ะนี่แบบเป็นกิ่งเล็กดอกไม้บ้านเขามีแต่สวยๆเนาะมันไม่ใช่ดอกไม้นะมันเป็นพืชไม้อ่ะค่ะก็สวยๆดีอดไม่ได้อ่ะค่ะที่จะเอามาให้ดูไหนๆเจอแล้วดอกโกลเด้นหรือว่าดอกเหลียงทองเนี่ยนะคะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของความสามัคคีด้วยนะคะก็จะมีการเฉลิมฉลองกันทุกวันที่1กันยายนของทุกปีค่ะต้นเขาใหญ่มากข้างทางก็ไหนๆก็มาเห็นแล้วก็ถ่ายซะเลยถ้าเปรียบเหลืองๆแบบนี้ก็ดอกคูนบ้านเราอะเนาะอันนี้ดอกโกลเด้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวยังไงจะเขียนชื่อบอกอีกทีนึงมันสวยดีกิ่งสวยเลยเด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะอยู่ในระดับนี้